มาพี่น้องพอเราถากหน้าใบหลังใบเสร็จแล้วตามเส้นที่เราขีดไว้มันก็จะได้ไม้ออกมาเป็นประมาณนี้แหละเส้นที่เราขีดไว้เรียบร้อยใช่ไหมนี่ก็จะมันจะเป็นรูปร่างแบบแบนๆตามเส้นเห็นไหมพยายามให้เหลือเส้นไว้พี่น้องเพราะมันจะได้อ้างอิงห้ามทำให้เส้นลึกนะให้มันเหลือเส้นอ้างอิงไว้ทุกอย่างเหมือนเดิมเห็นไหมทำโค้งทำว่ามันยังไม่เสร็จหรอกเดี๋ยวเราจะต้องแต่งเคลือบแต่งอะไรมันอีกแต่คือให้มันเหลือเส้นไว้ซะส่วนมากให้เส้นน่ะให้เห็นนะมันจะได้ประมาณนี้พอหลังจากเราถากเสร็จแล้วเราก็จะมาแบ่งเส้น70-50นี้ทำแบบไหนคือว่าเราจะทำให้มันเป็นปีกเครื่องบินใช่ไหมเราต้องมาหากึ่งกลางระหว่างใบพัดก่อนกึ่งกลางก็คือปลายใบนี้เราเอา5 เซนติเมตรคือไม้ตัวนี้เป็นไม้5 นิ้วครึ่งเราโต้ปรับลดให้มันเหลือ5 นิ้วครึ่งตอนแรกมันเป็น6 นิ้วคือตอนเราไปตัดเข้ากับเหล็กมันจะได้พอดีไม่ใหญ่มากเราต้องไปหาตัวนี้ก่อนหาแบ่งครึ่งก่อนถ้า5 เซนครึ่งหนึ่งก็คือ 2.5 เซนถ้าตัวนี้5 นิ้วครึ่งครึ่งของ5 นิ้วครึ่งก็อยู่ที่ 2.75 นะพอเราได้เส้นก็เป็นประมาณนี้แล้วมันจะเป็น30-70ได้ยังไงใช่ไหมมันจะเอาอย่างนี้นี่คือถ้า100%ของ5 เซนติเมตรมันก็คือ5 มิลมันจะเป็น10ใช่ไหมล่ะ5 เซนก็คือเป็น100เราก็จะวัดไอ้30%นี้มันจะเท่ากับ 1.5 เซนเราก็จะได้เส้น 1.5 เซนแล้วเราก็ฉีดตืดมันจะกลายเป็นพื้นที่ตรงนี้เห็นไหมพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็น30แล้วเส้นแบ่งระหว่างครึ่งกลางมันก็จะต้องเหลือตรงนี้ไว้ตอนเราไอ้ลบคมเราต้องเหลือเส้นตรงนี้ไว้ด้วยพี่น้องเดี๋ยวเรามาลบอีกทีหลังแล้วก็จะเอาลูกหมูปั่นให้ตรงนี้มันหายเห็นไหมให้มันมาเหลือคมตรงเนี้ยนี่เราต้องลบตรงนี้ให้หมดให้มันมาเหลือตรงเส้นที่อยู่ข้างหน้าใบตรงนี้เหมือนกันแต่พี่น้องต้องใช้ฝีมือแบบนี้นะทำให้มันมนเหมือนปีกเครื่องบินนะมันจะบรรจบที่เส้น30เนาะเราก็จะทำอย่างนี้ไงพอต่อจากเส้น70เราก็จะต่อไปอีกแหลมจุดลุดไปอย่างนี้หลังจากนั้นเราถึงมาลบตัวนี้ออกอีกมันก็จะกลายเป็นเคลือบสวยๆประมาณนี้นะมันจะได้เส้นนี้คือเส้นแบ่งกลางเราจะเหลือสันตรงนี้ไว้ที่ยังไม่ลบเอามาลบทีหลังเราต้องใช้ฝีมือขั้นสูงเติบแล้วพี่น้องต้องใช้ฝีมือเติบเรื่องใบพัดนี่คือเราแต่งเอาตามความสวยงามของตัวเองรู้แค่ว่าทำให้มันเหมือนปีกเครื่องบินพอมันเกิดเส้นแบ่ง70-30เลยมันจะทำได้ไงนะ5 เซนแบ่งเป็น100ก็จะเท่ากับ 1.5 เซนก็จะเป็นเส้น30นี่แล้วก็หมายไว้ตัว5โคนใบ 5.5 นิ้วมันจะ 30% มันก็จะอยู่ที่ 1.75 คร่าวๆ 1.75 นิ้วอย่างนี้แล้วเราก็ลากเลยไม้บรรทัดมีไม้บรรทัดแบบละตัวไม้บรรทัดอย่างนี้เลยตรงดีเหมือนกันห้ามเหยียบถ้าเหยียบแล้วมันจะไม่ตรงตรงนี้เราสำคัญเลยเส้นที่เราฉีดไว้นี่เอาลบทีหลังเลยพี่น้องอย่าเพิ่งลบตอนเรา
เอาลูกหมูมาปั่นลบขอบตรงนี้เราต้องใช้ฝีมือหน่อยอย่าเพิ่งกินเส้นตรงนี้ตัวนี้จะถูกลบแต่ตัวหน้านี่จะไม่ลบตัวหน้าจะยังคงไว้แต่ตัวหลังตัว 70%เนี่ยตัวนี้จะถูกลบลงไปเลยอันนี้ก็จะมวนมานิดนึงนะให้มันโค้งแบบนี้นะต่อไปมวนถ้าใครเปิดเข้าไปดูในช่อง15 ตอนวิธีทำกังหันนะมันจะบอกละเอียดในการถากคือถ้าใครฟังอีสานออกนะก็จะทำได้ประมาณนี้ปีกเครื่องบินเห็นไหมพี่น้องพอเราได้เส้น 70 30% 70% นี่คือ30นี่คือ70แล้วก็ลบเลยทีนี้ทำยังไงก็ได้นี่ให้มันแหลมจุดรุดลงไปทำเหมือนปีกเครื่องบินมันจะมาสามช่องอะพี่น้องที่มันจะคงรูปปีกเครื่องบินตรงปลายต้องทำให้สวยๆหน่อย1 2 3ไอ้ตรงปลายไปหลังจากนั้นมันก็จะเป็นทู่ๆหน่อยแล้วมันก็จะไม่ค่อยเหมือนปีกเครื่องบินเท่าไหร่ครึ่งกลางนะ3 ส่วนข้างหน้าทำให้เหมือนปีกเครื่องบินสวยๆเพราะว่ามันต้องวิ่งด้วยความเร็วก็ต้องตัวข้างหลังนี้ไม่เป็นไรทู่ๆก็ไม่เป็นไรพามาแบ่งเส้น70 30รู้แล้วเนาะเส้น70 30ยังไงปลายใบคือ5 เซนโคนใบคือ 5.5 นิ้วแล้วก็แบ่งครึ่งก่อนพอได้เส้นแบ่งครึ่งกันแบ่งครึ่งปุ๊บเราถึงมาหา 30% ก็คือ5 เซนก็จะเป็น 1.5 เซนด้านนี้ก็จะเป็น30ด้านนี้เส้นกลางไม่เกี่ยวนะมันก็จะกลายเป็น70อย่างนี้เราก็ไปเลยเอาลูกหมูใส่ใบกระดาษทรายปั่นเลยปั่นแต่งให้สวยๆมันปีกเครื่องบินคือมันจะแบ่งกันนะเป็น3 ช่องปลายใบแล้วก็3 ช่องโคนใบมันจะไม่เหมือนกันนะคือตรงข้างปลายนี้ให้มันสวยๆหน่อยแค่นี้แหละก็เสร็จแล้วแต่ถ้าใครอยากไปดู15 ตอนนี้ทำแบบละเอียดพาทำทุกขั้นตอนนะเผื่อใครฟังอีสานออกนะตรงนั้นจะบอกละเอียดแต่อันนี้ลอตโต้รีบทำเดี๋ยวเผื่อมีเวลาว่างๆจะทำแบบฉบับภาษาไทยนี่แหละให้น้องๆหนูนักเรียนนักศึกษาดูอีกนะแค่นี้แล้วพี่น้องขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ